คุณเคยเป็นไหมครับ เดินห้างอยู่ดีๆ หรืออย่างเช่นไปงานวันเกิดหลานพอเห็นตัวตลกโบโซที่กำลังบิดลูกโป่งแจกเด็กๆอยู่นั่น แทนที่จะรู้สึกสนุกสนาน ขามันกลับแข็งทื่อ ใจเต้นรัวเหงื่อแตกพลัก จนอยากจะวิ่งหนีไปให้ไกลเลย ใช่ค่ะ และถ้าคุณเป็นแบบนั้นบอกเลยนะคะว่าคุณไม่ได้บ้า และไม่ได้เป็นคนเดียวในโลกด้วย เพราะนี่คืออาการทางจิตวิทยาที่มีชื่อเรียกเท่ๆว่าคุนโรโฟเบียหรือก็คือโรคกลัวตัวตลกนั่นเองค่ะ เฮ้ย มันมีชื่อโรคด้วยเหรอเนี่ย นึกว่าเป็นแค่ความรู้สึกขนลุกเฉยๆซะอีก มีสิคะ แถมงานวิจัยเขายังบอกด้วยว่า ความกลัวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะคะ แต่มันฝังลึกอยู่ในสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์เราเลยทีเดียวค่ะ โห แค่ตัวตลกหน้าขาวๆเนี่ยนะ เกี่ยวกับการเอาตัวรอด วันนี้ Zero to Know จะพาคุณดำดิ่งลงไปในสมองและจิตใต้สำนึกกันเลยครับ ไปดูกันว่าทำไมรอยยิ้มกว้างๆ ถึงกลายเป็นฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุดได้ โอเคครับ ก่อนจะไปถึงเรื่องจิตวิทยา ขอถามจริงๆนะครับ จากข้อมูลที่คุณไปรื้อค้นมาเนี่ย คนเรากลัวตัวตลกเยอะแค่ไหนกันครับ เยอะกว่าที่คิดมากเลยค่ะ จากเอกสารงานวิจัยของ University of South Wales ที่ทำการสำรวจคนเกือบพันคนเนี่ย พบว่ากว่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ยอมรับว่าตัวเองมีความรู้สึกระแวง หรือกลัวตัวตลกในระดับหนึ่งค่ะ เกินครึ่ง งั้นแสดงว่าไอ้ความรู้สึกหลอนๆเนี่ย มันต้องมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์สิครับ ถูกต้องค่ะ ทฤษฎีแรกที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลย คือสิ่งที่เรียกว่า Uncanny Valley หรือหุบเขาสยองขวัญค่ะ หุบเขาอะไรนะ ชื่อเหมือนสวนสนุกบ้านผีสิงเลยครับนั่น ไม่ใช่สวนสนุกนะคะ มันคือทฤษฎีของศาสตราจารย์มาซาฮิโร่โมริ ผู้เชี่ยวชาญด้านหุ่นยนต์ชาวญี่ปุ่นค่ะ เขาบอกว่าปกติเนี่ยยิ่งหุ่นยนต์หรือตุ๊กตามีหน้าตาเหมือนคนมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรู้สึกดีกับมันมากขึ้นเท่านั้น อ๋อ ก็ฟังดูปกตินะครับ เหมือนพวกหุ่นยนต์อาซิโมหรือตัวการ์ตูนดิสนีย์อะไรแบบนั้น ใช่ค่ะ แต่จุดพีคมันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เพราะความเหมือนมันไต่ระดับไปจนถึงจุดหนึ่งที่มันเกือบจะเหมือนคนเป๊ะ แต่ดันมีอะไรบางอย่างผิดเพี้ยนไปนิดเดียว กราฟความรู้สึกดีของเราจะดิ่งวูบลงเหวทันที กลายเป็นความขยะแขยงขนลุกแล้วหวาดกลัวไปเลยค่ะ อ๋อ นึกออกเลยครับ เหมือนพวกหุ่นยนต์ที่ผิวเหมือนคนจริงๆ แต่ตาแข็งทื่อหรือเคลื่อนไหวเกรงๆแบบนั้น เป๊ะเลยค่ะ และตัวตลกก็ตกลงไปในหลุมอันแคนนี่วาเล่นี้เต็มๆ เพราะพวกเขามีรูปร่างเป็นคน มีแขนมีขา แต่หน้าตาถูกบิดเบือนด้วยเมคอัพที่เกินจริง ปากกว้างผิดมนุษย์ ผิวขาวซีดเหมือนศพ หรือตาที่เขียนขอบจนโตเกินไป สมองเราเลยเร่อว่าตกลงนี่คือคนหรือตัวประหลาดกันแน่ค่ะ เออ จริงด้วยฮะ พอเห็นหน้าขาวปากแดง สมองมันประมวลผลไม่ถูกเลยฮะ แต่ผมว่านะ ที่น่ากลัวที่สุดเลยคือรอยยิ้มเลยครับ คือที่แกยิ้มตลอดเวลา ยิ้มจนเหงือกแห้ง ไม่เมื่อยบ้างเหรอนั่น นั่นแหละค่ะประเด็นสำคัญเลย ในทางจิตวิทยาสิ่งนี้เรียกว่า emotional ambiguity หรือก็คือ ความกำกวมทางอารมณ์นั่นเองค่ะ กำกวมยังไงครับ ช่วยขยายหน่อยได้ไหมครับ คือมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมค่ะ เราเอาตัวรอดมาได้เป็นแสนปีแล้ว เพราะเราเก่งเรื่องการอ่านสีหน้านะคะ เราต้องดูให้ออกว่าคนตรงหน้ากำลังโกรธ เศร้า หรือมีความสุข เพื่อประเมินสถานการณ์ว่าปลอดภัยไหม อ๋อ เหมือนเวลาเห็นแฟนเงียบๆ เราต้องรีบดูสีหน้าว่าองค์ลงหรือเปล่าใช่ไหมครับ ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ปัญหาคือตัวตลกมีใบหน้าที่ถูกแช่แข็ง หรือที่เรียกว่า frozen expression ด้วยการวาดรอยยิ้มทับลงไปค่ะ ไม่ว่าตัวจริงข้างในกำลังโกรธ เกลียดหรือเศร้า หน้ากากนั้นก็ยังยิ้มอยู่ดีค่ะ โห พอพูดแบบนี้แล้วหลอนเลยนะครับ คือสมองเราพยายามจะอ่านหน้าเขา แต่เมคอัพมันบล็อกไว้หมด เราเลยไม่รู้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เลย ใช่ค่ะ และความคาดเดาไม่ได้หรือ unpredictability นี่แหละค่ะ คือศัตรูตัวฉกาจของสมองมนุษย์เลยค่ะ มีงานวิจัยบอกว่า การที่เราไม่รู้ว่าตัวตลกจะทำอะไรต่อไป จะหยิบดอกไม้ออกมา หรือจะเอาพายโปะหน้า หรือแย่กว่านั้น มันทำให้สมองส่วนอะมิกดาลาที่ควบคุมความกลัวทำงานหนักมากเลยค่ะ เหมือนสัญชาตญาณระวังภัยมันร้องเตือนว่า เฮ้ย ไอ้นี่ไว้ใจไม่ได้หนีเร็วกว่าตา
แต่คุณรู้ไหมคะว่า นอกจากนิสัยของการเอาตัวรอดแล้ว สื่อและประวัติศาสตร์ ก็มีส่วนช่วยขยี้ให้ตัวตลกดูน่ากลัวขึ้นไปอีกด้วยนะคะ อันนี้ผมพอเดาได้แล้วครับ ต้องมีชื่อ Pennywise จากเรื่อง It ของ Stephen King แน่นอนเลย ถูกต้องค่ะ นิยาย It ปี 1986 ของสตีเฟน คิงคือจุดเปลี่ยนสำคัญในวัฒนธรรมป๊อปเลยนะคะ ที่ทำให้ภาพจำของตัวตลกเปลี่ยนจากความสนุกไปเป็นความสยองแบบกูไม่กลับเลย แต่ที่น่ากลัวกว่านิยายคือเรื่องจริงค่ะ เรื่องจริง หมายถึงมีฆาตกรตัวตลกจริง ๆ ด้วยเหรอครับ มีค่ะ คุณเคยได้ยินชื่อจอห์นเวนเกซี่ไหมคะ ชื่อนี้เคยได้ยินผ่านหูมาบ้างครับ แต่ไม่รู้รายละเอียด เขาคือฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังในยุค 70 ที่สังหารเหยื่อไปกว่า 33 ราย และในชีวิตปกติของเขา เขาชอบแต่งตัวเป็นตัวตลกชื่อโปโก ไปแสดงโชว์ตามงานต่างๆ และงานปาร์ตี้เด็กๆ ค่ะ ขนลุกสู้เลยครับ นี่มันคือความย้อนแย้งขั้นสุดเลย ภายใต้หน้ากากที่สร้างเสียงหัวเราะ คือปีศาจของจริง ใช่ค่ะ กรณีของเกซี่ทำให้สังคมเริ่มตั้งคำถามว่า ใครกันแน่ที่อยู่ภายใต้หน้ากากนั้น และมันส่งผลสืบเนื่องมาจนถึงเหตุการณ์ 2016 Clown Sightings หรือปรากฏการณ์ตัวตลกระบาดในปี 2016 ด้วยค่ะ อ๋อ ที่อยู่ดีๆ ก็มีคนแต่งชุดตัวตลกไปยืนหลอนๆ ตามชายป่า หรือข้างถนน เพื่อแกล้งคนจนกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ตอนนั้นคนกลัวกันมากเลยนะคะ จนมีการแบนชุดตัวตลกในหลายโรงเรียนช่วงฮาโลวีนเลยนะคะ มันยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ว่าตัวตลกเท่ากับภัยคุกคามไปโดยปริยายเลยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วครับว่าทำไมเราถึงกลัว มันผสมกันทั้งเรื่องวิวัฒนาการสมอง หน้าตาที่ผิดเพี้ยน และภาพจำจากข่าว ขอเสริมอีกนิดเดียวนะคะ ในทางจิตวิเคราะห์ของซิกมันฟรอยด์หรือซิกมุนฟรอยด์เขาเรียกความรู้สึกนี้ว่า das Unheimlich หรือ the uncanny ค่ะ ภาษาเยอรมันก็มาด้วย แปลว่าอะไรครับ มันแปลว่า ความคุ้นเคยที่แปลกปลอมค่ะ คือตัวตลกเนี่ยรูปร่างเป็นคนเหมือนเรา หรือที่เรียกว่า familiar แต่พฤติกรรมและการแต่งกายของเขามันหลุดโลกและละเมิดมาตรฐานสังคมค่ะ อย่างเช่น ใส่รองเท้าเบอร์ใหญ่ยักษ์ วิ่งท่าทางแปลกๆ หัวเราะเสียงแหลม มันเลยกระตุ้นความรู้สึกไม่ไว้วางใจลึกๆในใจเรา เพราะเขาดูเหมือนเรา แต่ไม่ใช่พวกเราใช่ไหมครับ ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ โอ้โห วันนี้ได้คำตอบชัดเจนมากเลยครับ สรุปแล้วนะครับ คุณผู้ชม การที่คุณกลัวตัวตลกเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก และไม่ใช่ว่าคุณขี้ขลาดด้วย แต่มันคืองลไกอัจฉริยะของสมอง ที่พยายามปกป้องคุณจากสิ่งที่ไม่น่าไว้วางใจ และความกำกวมต่างหากครับ ใช่ค่ะ มันคือส่วนผสมของ uncanny valley หรือความเหมือนที่ไม่ใช่คน emotional ambiguity คือรอยยิ้มที่ซ่อนอารมณ์จริง และ unpredictability หรือพฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้ บวกกับประวัติศาสตร์ความสยองในโลกความจริงด้วยค่ะ ดังนั้นครั้งหน้าถ้าเห็นตัวตลกและขนลุก ให้รู้ไว้เลยนะครับว่าสมองของคุณกำลังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย แต่ถ้าเจอตัวตลกยืนยิ้มอยู่คนเดียวในที่มืดๆตอนตี 2นะคะ อันนี้ไม่ต้องวิเคราะห์สมองแล้วค่ะ วิ่งสิครับรออะไร ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป